ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเนาะข้อนี้เป็นข้อแข่งขันเนาะเพื่อชิงขันรางวัลเนาะบูไฟโน่ของรุ่นยุค17ทีมชายระหว่างเส้นขวาและที่น้ำตาลขาวเนาะก่อนที่เวลาเขากับเขาไปได้เลยก็ใส่ที่งานแต่ละทีมเนาะเพราะเขาแข่งเนาะขอขอบใจ So please join me welcome Sid Piracy and Golden 11 to the pit. This is the match and under 17 boys they also play final. เพื่อเป็นการคัดสาวเวลาในเกมการแข่งขันน้ำกันในเวลา2 โมง7 นาทีเขามีการแข่งขันรุ่นยู17ประเภทหญิงระหว่างนักทำและเส้นขวาไอซีชนะให้ทั้ง2ทีมเกี่ยวข้องในเวลาของไหนของประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งในเวลา2 โมง7 นาทีเขาจะการแข่งขันรุ่นยู17ประเภทหญิงระหว่างนักทำและเส้นขวาไอซีชนะให้แต่ละทีมเกี่ยวข้องในเวลาของไหนSo we are now watching the under 17 boys play off a bowl final between St. RSC and Golden 11. We have Shiloh as the main referee, Sai Kam and Yolun as live referee. ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับผู้ใหญ่ที่ว่าตัวเองไม่โค้ชเนี่ยเสียหายเนาะอยู่เกมการแข่งขันที่สามารถมาสอบถามได้ในเล่นของแต่ตัวโค้ชของเราเป็นโทรศัพท์สีขาวเราใส่ไว้แต่เราจะมาเปิดมาเป็นโทรศัพท์ปัญญาดูไม่ตัวไหนมาสอบถามได้ทีในการการว่าที่โค้ชลงไปเลยเนี่ย
ออนุญาต เกินไปเอ้าไม่เข้าว่ะเมื่อกี้ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะทีมยิงยู17สร้างคำและเส้นขวาที่ไทยมาประสานยูทีเทนิโคโซนได้เลยเด้อขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะทีมสร้างคำและเส้นขวาที่ไทยมาประสานยูทีเทนิโคโซนได้เลยเด้อ